พลังงานมืดปรากฏการณ์ลึกลับของเอกภพที่เป็นข้อสงสัยของนักฟิสิกส์มานานหลายทศวรรษรวมถึงเป็นเรื่องลึกลับที่มนุษย์หลายคนต่างก็สงสัยว่าแท้จริงแล้วพลังงานมืดนั้นคืออะไรกันแน่แต่ถึงแม้วันนี้เราจะยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดให้กับข้อสงสัยนั้นแต่วันนี้ช่องอับดุลไททูบจะพาทุกคนไปรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าพลังงานมืดหรือ Dark Energy กันก่อนครับถ้าพร้อมแล้วเราไปทำความรู้จักกับพลังงานมืดพร้อมๆกันเลยครับ1. ทำความรู้จักกับพลังงานมืดพลังงานมืดคือพลังที่แผ่อยู่ทั่วไปในอวกาศและมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นตามอัตราการขยายตัวของเอกภพโดยในปัจจุบันมีพลังงานมืดอยู่ในเอกภพของเรามากถึง 74% ของมวลพลังงานทั้งหมดในเอกภพซึ่งรูปแบบของพลังงานมืดนั้นมีด้วยกัน2แบบก็คือค่าคงที่จักรวาลวิทยาหรือ cosmological constant ที่เป็นค่าความหนาแน่นของพลังงานคงที่แผ่อยู่ในอวกาศอย่างสม่ำเสมอและอีกหนึ่งรูปแบบก็คือทฤษฎีสนามสเกลาหรือ Scalar Field Theory ที่เป็นปริมาณที่มีการเปลี่ยนแปลงโดยความหนาแน่นของพลังงานที่แปรเปลี่ยนไปตามกาลและอวกาศนอกจากนี้พลังงานมืดจะไม่ถูกเจือจางลงเมื่อเอกภพมีการขยายตัวมีการกระจายตัวที่สม่ำเสมอและไม่ตอบสนองต่อแรงโน้มถ่วงจากภายในดาราจักรใดๆทั้งสิ้นแต่พลังงานมืดกลับส่งผลกระทบต่อเอกภพโดยการสร้างแรงผลักเร่งการขยายตัวของจักรวาลซึ่งอัตราของการขยายตัวและความเร่งสามารถวัดได้จากการสังเกตตามกฎของฮับเบิลสมการในวิชาฟิสิกส์จักรวาลวิทยาที่อธิบายปรากฏการณ์การเลื่อนไปทางแดงของแสงที่ได้รับจากดาราจักรอันห่างไกลซึ่งมีค่าแปรผันไปตามระยะห่างโดยผู้ที่คิดค้นสมการนี้ขึ้นมาก็คือเอ็ดวินฮับเบิลหลังจากที่เขาเฝ้าสังเกตการณ์ทางดาราศาสตร์มานับ10 ปี2. ผู้ค้นพบพลังงานมืดย้อนกลับไปในปี 1929 ได้มีนักดาราศาสตร์ชาวอเมริกันคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอ็ดวิน โพเวล ฮับเบิลเขาสังเกตเห็นว่ายิ่งกาแล็กซีนั้นอยู่ห่างจากโลกของเรามากเท่าไหร่กาแล็กซีก็ยิ่งเคลื่อนออกห่างจากโลกเร็วขึ้นเท่านั้นทำให้เขาได้รู้ข้อเท็จจริงที่ว่าโลกเราไม่ได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาลแต่อย่างใดแต่ความจริงคือทุกสิ่งในอวกาศต่างหากที่เคลื่อนที่ออกห่างจากสิ่งอื่นโดยอัตราความเร็วคงที่และหลังจากที่เอ็ดวินได้ออกมาเปิดเผยความจริงข้อนี้รวมถึงเอ็ดวินยังได้เป็นเจ้าของกฎของฮับเบิลอีกด้วยและในอีก60 ปีให้หลังนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ค้นพบเรื่องราวที่น่าตกใจเกี่ยวกับพลังงานมืดอีกครั้งเมื่อในช่วงปลายของทศวรรษที่ 1990 ทีมนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยได้ทำการตรวจสอบการระเบิดซูเปอร์โนวาที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานั้นและพบว่าแสงจากการระเบิดของดาวฤกษ์นั้นปรีลงเกินกว่าที่ทีมนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยคาดเอาไว้ทำให้เราได้รู้ความจริงที่ว่าเอกภพของเรานั้นไม่เพียงแต่ขยายตัวใหญ่ขึ้นเท่านั้นแต่ยังมีการเร่งการขยายตัวอีกด้วยและการค้นพบในครั้งนั้นก็ทำให้ผู้ค้นพบได้รับรางวัลโนเบลในสาขาฟิสิกส์ไปในปี 2011 เนื่องจากการค้นพบในครั้งนั้นเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ในวงการดาราศาสตร์นั่นเองครับ3. พลังงานมืดมีหน้าที่อะไรในเอกภพคำตอบของหัวข้อนี้ยังคงเป็นคำตอบที่ไม่แน่ชัดมาจนถึงปัจจุบันเนื่องจากนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าแท้จริงแล้วพลังงานมืดนั้นคืออะไรและมีหน้าที่อะไรต่อเอกภพกันแน่แต่ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่มีคำตอบใดๆที่ได้รับการยืนยันแต่ทีมนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ใช้ความรู้ทั้งหมดที่พวกเขามีเกี่ยวกับเรื่องราวของพลังงานมืดสร้างแบบจำลองของเอกภพที่อธิบายทุกอย่างตั้งแต่การระเบิดบิ๊กแบงไปจนถึงโครงสร้างขนาดใหญ่ของกาแล็กซีขึ้นมาเพื่อเป็นการจำลองให้เห็นว่าพลังงานมืดอาจมีอานุภาพมากเพียงพอที่จะทำลายทุกสิ่งในอวกาศในอีกหลายพันปีต่อไปจากนี้ได้นอกจากนี้จากข้อมูลทั้งหมดที่เรารู้เกี่ยวกับพลังงานมืดในขณะนี้ทำให้นักวิจัยสามารถบอกได้ว่าพลังงานมืดนั้นเป็นพลังงานชนิดหนึ่งที่ถูกกักเก็บเอาไว้ในโครงสร้างของอวกาศที่ทำหน้าที่ผลักดันเอกภพให้ขยายตัวด้วยความเร็วที่มากขึ้นตลอดเวลาในขณะเดียวกันนักฟิสิกส์หลายคนก็คิดว่าพลังงานมืดเป็นแรงชนิดใหม่ที่อยู่ทั่วไปในอวกาศหรือบางคนก็คิดว่าพลังงานมืดนั้นอาจจะเป็นเพียงภาพลวงตาในอวกาศที่ไม่มีอยู่จริงแต่สุดท้ายแล้วในปัจจุบันก็ยังไม่มีใครรู้คำตอบที่สามารถพิสูจน์ได้แน่ชัดเกี่ยวกับพลังงานมืด
ทำให้เรื่องราวของพลังงานมืดนั้นเป็นอีกหนึ่งปริศนาที่ผู้คนเฝ้ารอคำตอบมากที่สุดอีกหนึ่งปริศนาและวันที่เรื่องราวของพลังงานมืดถูกเปิดเผยเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พลิกวงการดาราศาสตร์ไปเลยก็เป็นได้ครับ 4. ทฤษฎีต่างๆเกี่ยวกับพลังงานมืดในปัจจุบันได้มีทฤษฎีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของพลังงานมืดออกมามากมายไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีแรกที่เรียกว่าเอกภพของเรากำลังขยายตัวอยู่โดยทฤษฎีนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ได้มาจากการสังเกตการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเอ็ดวิน ฮับเบิลที่เขาได้สังเกตว่ากาแล็กซีอื่นที่ไม่ใช่กาแล็กซีของเรากำลังถอยออกห่างจากเราอยู่ด้วยอัตราการถอยห่างนั้นเพิ่มขึ้นเป็นสัดส่วนโดยตรงกับระยะห่างซึ่งแปลว่ายิ่งกาแล็กซีอยู่ห่างออกไปไกลจากเราเท่าไหร่ก็ยิ่งมีอัตราการถอยห่างที่เร็วมากขึ้นเท่านั้นแต่การที่กาแล็กซีอื่นกำลังถอยห่างออกไปจากเรานั้นก็นำไปสู่ข้อสรุปที่ว่าในอดีตกาแล็กซีอื่นๆจะต้องเคยอยู่ใกล้กับกาแล็กซีหรือโลกของเรามากกว่านี้และในอนาคตก็มีแนวโน้มว่ากาแล็กซีอื่นๆนั้นก็น่าจะถอยห่างออกจากเราไปอีกซึ่งนั่นก็แปลว่าเอกภพของเรากำลังขยายตัวอยู่อีกนั่นเองครับหรือทฤษฎีที่ว่าอนาคตของเอกภพนั้นขึ้นอยู่กับแรงทั้ง4ตัวแรงทั้ง4ที่ว่านั้นก็คือแรงนิวเคลียร์อ่อนนิวเคลียร์เข้มแรงแม่เหล็กไฟฟ้าและแรงโน้มถ่วงโดยนักดาราศาสตร์เชื่อว่าแรงทั้ง4นี้จะมีส่วนที่ช่วยชะลอการขยายตัวของเอกภพให้ช้าลงเรื่อยๆแต่จะช้าลงจนมากพอที่จะหยุดการขยายและหดตัวของเอกภพได้หรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับอัตราส่วนความหนาแน่นของมวลเทียบกับอัตราการขยายตัวของเอกภพในปัจจุบัน 5. คำถามเกี่ยวกับพลังงานมืดเนื่องจากเราแทบไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับพลังงานมืดทำให้นักวิทยาศาสตร์นักดาราศาสตร์นักฟิสิกส์และนักวิจัยเกิดคำถามต่างๆเกี่ยวกับพลังงานมืดออกมามากมายไม่ว่าจะเป็นคำถามที่ว่าค่าคงตัวของจักรวาลที่ไอน์สไตน์เคยสมมติขึ้นมานั้นจะสามารถอธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับพลังงานมืดได้หรือไม่เพราะในอดีตไอน์สไตน์นั้นเคยได้ตั้งสมมติฐานเอาไว้ว่าเอกภพมีค่าคงตัวเพื่อแสดงให้เห็นว่าธรรมชาติมีแรงลึกลับอีกแรงหนึ่งที่เป็นแรงผลักโน้มถ่วงซึ่งต่อต้านกับทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของนิวตันทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยมาว่าแท้จริงแล้วทฤษฎีของไอน์สไตน์นั้นถูกต้องจริงหรือไม่หรือทฤษฎีของไอน์สไตน์นั้นจะสามารถอธิบายการมีอยู่ของพลังงานมืดได้อย่างไรและอีกหนึ่งคำถามยอดฮิตเกี่ยวกับการมีอยู่ของพลังงานมืดนั่นก็คือจะเกิดอะไรขึ้นกับเอกภพในอนาคตเพราะหากนักดาราศาสตร์หรือผู้เชี่ยวชาญคนไหนสามารถอธิบายที่มาที่ไปของพลังงานมืดได้เราก็คงจะได้คำตอบว่าชะตาของเอกภพในอนาคตนั้นจะเป็นอย่างไรและเมื่อปี 2010 องค์การอวกาศแห่งยุโรปหรือ European Space Agency ESA ได้ออกมาประกาศว่าจะส่งยานยูคลิดขึ้นไปยังอวกาศและทางด้าน NASA เองก็จะส่งยาน Wide Field Infrared ขึ้นไปยังอวกาศด้วยเช่นกันโดยทั้ง2 ยานนั้นมีจุดประสงค์เดียวกันนั่นก็คือเพื่อวิเคราะห์ดูวิวัฒนาการของเอกภพและศึกษาเกี่ยวกับพลังงานมืดแต่อย่างไรก็ตามทุกวันนี้เรื่องราวของพลังงานมืดนั้นก็ยังคงเป็นปริศนาที่รอการเฉลยและก็ยังเป็นเพียงแค่อีกหนึ่งปริศนาในอวกาศอันแสนยิ่งใหญ่ที่เราก็ได้แต่หวังว่าเราจะได้รู้คำตอบเพิ่มเติมเกี่ยวกับทุกๆปริศนาในสักวันครับ